ภาพจำของเรากับหนังซีรีส์อนิเมะที่มีต้นกำเนิดมาจากเกมโดยส่วนใหญ่แล้วเรียกได้ว่าเจ๋งชิบหายกันแทบทุกเรื่องเลยส่วนประกอบที่ทำให้เจ๋งมีหลายส่วนทั้งการเล่าเรื่องที่กากไก่การดึงเอาเนื้อเรื่องและตัวละครที่ดีมากๆในเกมเนี่ยออกมาเล่าได้แบบเละเทะสุดๆไม่ว่าจะเป็น Need for Speed Prince of Persia Warcraft Tomb Raider หรือแม้แต่ Dota The Dragon Blood ทุกเรื่องที่ว่ามานี้มีการเล่าเรื่องที่จืดชืดโคตรหลายองค์ประกอบเละเทะมุ่นอุ้ยปุ้ยมุดเลยทำให้ไปไม่ถึงฝั่งฝันมีเพียง Dota ที่ยังพอไปได้แบบทูเทพอกระทืนนะบานพวกเดียบสำหรับคนดูหนังที่มาจากเกมนั้นแทบจะเรียกได้ว่าต้องคำสาปคือมาทีไรเจ๊งทุกทีแต่คำสาปนี้ได้หายไปด้วยการมาของ Arcane ซีรีส์อนิเมะจาก League of Legends โคตรรีวิวของเราในวันนี้ขอรีวิว Arcane ผมต้องออกตัวก่อนเลยนะครับว่าไม่ใช่ผู้เล่น League of Legends หรือ LOL คือเล่นแค่ผ่านๆเพราะว่าเพื่อนเนี่ยมันชวนเล่นเท่านั้นเองผมไม่รู้จักเรื่องราวของตัวละครสักตัวเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่รู้เลยแต่ซีรีส์ Arcane มันทำให้ผมได้รู้จักตัวละครเหล่านี้ในรูปแบบที่มันโคตรน่าตะลึงคือผมไม่คิดมาก่อนเลยด้วยซ้ำเมื่อเนื้อเรื่องจากตัวละครในเกมมันจะเล่าได้ลึกซึ้งและกระแทกใจได้รุนแรงขนาดนี้คือมันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ผมพอสมควรเพราะก่อนที่ผมจะดูเนี่ยคือผมไม่ได้ตั้งความหวังอะไรไว้เลยเนื่องจากตอนที่ดู Dota มันแบบ ว้าอะไรเนี่ยคือเปิดเรื่องมาด้วยความดิบเถื่อนและสภาพสังคมภายในประเทศหนึ่งซึ่งแบ่งแยกออกเป็น2ชนชั้นนั่นคือชนชั้นสูงกับชนชั้นใต้ดินที่แบ่งแยกกันอย่างชัดเจนตัวเรื่องได้ปูทางปมเรื่องความสัมพันธ์ของพี่น้องความก้าวหน้าของเมืองชั้นบนความป่าเถื่อนของสภาพสังคมผู้คนที่ต้องดิ้นรนอุดมการณ์และความฝันที่ไกลออกไปทุกอย่างถูกเล่าออกมาในพาร์ทของตัวเองอย่างละเอียดจังหวะการเล่าทุกอย่างเพอร์เฟคทุกอย่างมันแบบมันโฟลว์ทั้งหมดเลยการเล่าในทุกพาร์ทของมันน่ะถูกแบ่งเล่าด้วยเวลาที่พอเหมาะความรุนแรงของอารมณ์ที่พอดีทุกอย่างจะค่อยๆดึงเราเข้าสู่โลกแห่งอาร์เคนแบบไม่ช้าก็เร็วคือทีมงานเนี่ยมันโคตรตั้งใจทำตั้งใจเล่าเลยนะคือมันละเอียดแบบเย็ดเคละเอียดจนผมคิดว่าแม่งดีเกินไปสิ่งที่มันกระแทกหน้าผมอย่างจังเนี่ยคือการเล่าเรื่องของอุดมการณ์อาร์เคนตีความและนิยามคำว่าอุดมการณ์ออกมาได้มีความเป็นมนุษย์สุดๆคือในเรื่องนี้มันมีตัวละครหลักเนี่ยหลายตัวแต่ละตัวมีอุดมการณ์ที่ชัดเจนมีรูปแบบการใช้ชีวิตที่ชัดเจนและทุกตัวละครมันต่างกันโดยสิ้นเชิงทุกตัวละครคือมันยูนิคทั้งหมดเลยแถมยังมีการเล่าเรื่องของตัวละครแยกออกไปอย่างพอดีทำให้เราเห็นที่มาของอุดมการณ์และความคิดของตัวละครนั้นๆได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเหตุผลและการกระทำของตัวละครเนี่ยมันเข้าล็อกทั้งหมดทุกอย่างถูกวางแผนมาแบบอย่างละเอียดคือการเล่าเนี่ยละเอียดมากมีแบบแผนสุดๆอีกอย่างหนึ่งที่มันทำให้การเล่าเรื่องเกี่ยวกับอุดมการณ์ที่ต่างกันมันมี impact ที่สูงมากกว่าเดิมคือการตีกันของอุดมการณ์ในแต่ละตัวละครทุกอย่างมันเรียลการพูดคุยหรือเจอกันของตัวละครในอาร์เคนมันเต็มไปด้วยการต่อสู้กันของอุดมการณ์ไม่ว่าจะเป็นความอยากก้าวไปข้างหน้าโดยที่ไม่มีอะไรหยุดยั้งของเจสความอยากช่วยผู้คนและทำสิ่งที่ถูกต้องของเคทลินความอยากเปลี่ยนแปลงด้วยความรุนแรงของวายและทุกอุดมการณ์มันมีสิ่งตรงข้ามสิ่งที่หยุดยั้งอุดมการณ์นั้นๆไว้เสมอคือที่ผมบอกว่ามันเดียวเนี่ยเพราะคำว่าอุดมการณ์มันคือสิ่งที่แทบไม่มีวันที่จะเกิดขึ้นมาจริงเลยคือโลกจริงเนี่ยเป็นยังไงโลกในอาร์เคนเป็นอย่างนั้นเลยในอาร์เคนทุกอย่างจะถูกตีเข้าหน้าเราว่าไม่มีอุดมการณ์ไหนที่ถูกต้องที่สุดทุกอย่างเนี่ยมีข้อเสียมีคนได้ต้องมีคนเสียได้เสียการเล่าแบบนี้มันตอกเข้าหน้าเราอย่างรุนแรงเพราะมันสะท้อนถึงความเป็นมนุษย์ในรูปแบบต่างๆออกมาอย่างชัดเจนคือผมไม่สามารถพูดออกมาได้หมดจริงๆไม่งั้นเนี่ยคลิปแม่งยาว3 ชั่วโมงแน่ๆคือกูขี้เกียจตัดนะแต่เอาเป็นว่าแก่นหลักของเนื้อเรื่องในอาร์เคนเนี่ยคือการตีกันของอุดมการณ์ไม่ว่าจะเป็นอุดมการณ์ที่เรายอมรับหรือไม่ยอมรับทุกอุดมการณ์เนี่ยมีเหตุผลของมันและมันดีขึ้นไปอีกเพราะอาร์เคนได้นำเสนอถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นหากเดินตามอุดมการณ์นั้นๆไปแบบไม่ยั้งคิดคือสไตล์และจังหวะการเล่าเรื่องของอาร์เคนเนี่ยจะค่อยๆเล่าปูทางแบบชาร์จพลังในทุกๆเอพิโซดคือมันจะมีการเล่าโดยเล่นกับอารมณ์ของคนดูเนี่ยเยอะมากเรียกได้ว่า
แทบตลอดทั้งซีรีส์เลยดีกว่าคือมึงเล่นกูซะช้ำละเอียดแมมคือในทุกๆอาร์เคนเนี่ยจะดึงเราเข้าสู่โลกของมุมมองแห่งอุดมการณ์และเล่าสับกันกับเรื่องของความสัมพันธ์จากนั้นก็จะดึงเราเข้าสู่การต่อสู้พอทุกๆอย่างแบบมันดูคล้ายๆว่าจะมีหวังมันก็จะต่อยหน้าเราแบบโดยการทำให้สิ้นหวังลงตรงนั้นเลยทันทีและแม่งเป็นอย่างนี้ทุกอย่างคือกูเดาไม่ได้เลยคือแบบ ปรับอารมณ์ตามไม่ทันอะอารมณ์ที่มันเล่าออกมาคือมันไปสุดทุกฉากไงไอเราคนดูอะก็เลยรู้สึกว่าเหมือนถูกกระชากไปกระชากมาอยู่ตลอดเวลาโดยที่ต่อต้านมันไม่ได้เลยเว้ยคือฉากต่อสู้เนี่ยตัวดีเลยอาร์เคนมันจะค่อยๆปูทางเข้าสู่ฉากต่อสู้ทั้งในเรื่องของอารมณ์และข้อมูลทุกอย่างมันจะค่อยๆไล่สเกลความรุนแรงขึ้นไปเหมือนการเต้นของหัวใจแบบตุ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 บแล้วก็ระเบิดบึ้มคือผมช็อกไปหลายรอบมากตอนดูแมวกัดตีนโยกสิ่งที่มันอัศจรรย์มากๆเลยก็คือทุกอย่างมันเล่าออกมาเข้าใจและเข้าถึงง่ายมากโคตรง่ายยิ่งเป็นเรื่องอารมณ์นี่คือแม่งแบบเหมือนโดนลากไปต่อยหน้าคือมันเข้าถึงง่ายจริงๆง่ายเบอร์นั้นเลยคือผมไม่รู้เลยว่ามึงทำงานกันยังไงมันถึงออกมาได้ดีขนาดนี้นี่คือพูดแบบไม่ได้อวยเลยนะครับจริงๆการตีกันของอุดมการณ์ในเรื่องที่ชอบมากที่สุดเนี่ยคือการตีกันของเจสกับไฮเบอร์ดิงเจอร์มันเป็นการตีกันระหว่างคนที่อยากไปข้างหน้าอย่างเดียวกับคนที่อยากไปข้างหน้าเหมือนกันนะแต่อยากให้ระวังและไตร่ตรองดีๆซะก่อนพอเจสกับไฮเบอร์ดิงเจอร์แยกกันเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าความอยากไปข้างหน้าอย่างเดียวโดยไม่ยั้งคิดเนี่ยมันจะทำให้อะไรเกิดขึ้นมาผมโคตรชอบเลยนี้คือมันเป็นสิ่งที่เราใช้ได้จริงๆในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาคือการก้าวไปข้างหน้าเนี่ยเป็นเรื่องดีเสมอเลยแต่เราต้องรู้ตัวได้ว่าก้าวไปข้างหน้าเนี่ยมึงก้าวไปไหนทำใครเจ็บบ้างความสัมพันธ์ของตัวละครเองก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำออกมาได้ลึกซึ้งและครบถ้วนในพาร์ทของตัวเองได้แบบค่อนข้างลงตัวไม่ใช่ค่อนข้างแหละลงตัวสุดๆเลยแหละในเรื่องนี้เนี่ยตัวละครทุกตัวมันจะเกี่ยวโยงกับอีกหลายตัวละครเสมอและทุกตัวละครจะมีการถกเถียงตีกันในเรื่องของอุดมการณ์ตลอดเวลาคือทุกความสัมพันธ์เนี่ยมันมีพื้นที่ของมันทั้งหมดถูกเล่าออกมาในจังหวะที่มันพอดีอ่ะพอดีเยี่ยๆเลยคือทุกความสัมพันธ์เนี่ยมีการพัฒนาไปข้างหน้าทั้งหมดโดยที่ความสัมพันธ์เนี่ยจะเกิดคู่กันกับการตีกันของอุดมการณ์และการต่อสู้อยู่เสมอทุกเหตุการณ์จะดึงเอาความรู้สึกของตัวละครหนึ่งส่งไปหาอีกตัวละครหนึ่งทำให้ตัวละครนั้นๆเปลี่ยนไปความรู้สึกที่ถูกสะสมของตัวละครจากเหตุการณ์ที่พวกเขาเจอเนี่ยพัฒนาตลอดเวลาไม่มีตัวละครไหนที่หยุดนิ่งแม้แต่ตัวที่ตายหาไปแล้วก็ตามก็ยังไม่หยุดนิ่งความสัมพันธ์ที่ผมชอบมากที่สุดในเรื่องเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องของวายกับจิงส์คือผมเป็นคนที่ดูหนังโฟกัสกับเรื่องของความสัมพันธ์มากและความสัมพันธ์ของคู่นี้มันคือความสัมพันธ์ของพี่น้องจริงๆในสถานการณ์จริงๆแบบจริงๆจิงส์กับวายเนี่ยเป็นพี่น้องกันแท้ๆและแต่เดิมเนี่ยจิงส์ชื่อพาวเดอร์แต่พาวเดอร์ทำพลาดจนทำเพื่อนของวายและคนสำคัญอย่างแวนเดอร์เนี่ยตายหาอารมณ์ชั่ววูบที่มันเกิดขึ้นจากเหตุการณ์นั้นมันทำให้วายเนี่ยด่าพาวเดอร์ว่าตัวซวยหรือจิงส์ในภาษาอังกฤษซึ่งจริงๆแล้วจิงส์เนี่ยอยากจะช่วยวายจนแทบใจจะขาดเลยนะแล้วก็พยายามทำมันในรูปแบบของตัวเองอย่างเต็มที่วายที่สูญเสียแทบทุกอย่างเพราะจิงเนี่ยจึงได้ตัดสินใจทิ้งเธอไว้และเกิดเป็นแผลในใจที่มันไม่มีวันหายไปเพราะพี่น้องคู่นี้มันรักกันมาตลอดแล้วก็ให้อภัยกับความผิดพลาดเนี่ยมาตลอดแต่ทุกอย่างเนี่ยมันถูกทำลายลงภายในไม่กี่วินาทีแล้วมันทำให้เด็กตัวน้อยๆเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ค่อนข้างเลวร้ายคือตอนสุดท้ายของซีซั่นนะครับความสัมพันธ์นี้ได้ถูกตอกฝาโลงแบบ วายได้สูญเสียพาวเดอร์ไปตลอดกาลเหลือแค่เพียงจิงส์เพราะวายไม่ได้รักจิงส์ที่เป็นจิงส์แต่ว่ารักจิงส์ที่เป็นน้องสาวคนเดิมจิงส์ที่ต้องการความรักและการยอมรับมาตลอดเนี่ยจึงรู้สึกใจสลายเพราะวายเนี่ยไม่ได้รักเธอในแบบที่เธอต้องการนะครับทุกอย่างเลยพังทลายลงอีกอย่างหนึ่งคือการที่จิงส์เนี่ยเปลี่ยนจากพาวเดอร์มาเป็นจิงส์เนี่ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะวายความรักของมนุษย์เนี่ยมันซับซ้อนและย้อนแย้งคือทุกอย่างมันเหมือนจะเข้าใจง่ายนะแต่มันก็เข้าใจยากแล้วอาร์เคนเนี่ยมันเล่าตรงนี้ได้ออกมาได้แบบถึงสุดๆเลยคือพวกเขาปูทางความรักของสองพี่น้องเนี่ยมาทั้งซีซั่นเลยแล้วก็มาต่อยหน้าเราตอนท้ายเว้ยแม่งแบบคือไม่รู้จะพูดยังไงดีมันดีจนแบบคือส่วนหนึ่งมันคงเป็นเพราะจิงส์เนี่ยมันมีส่วนที่เหมือนผมเยอะแล้วมั้ง
คือมันก็เลยเข้าถึงง่ายหน่อยแล้วก็อินในความสัมพันธ์นี้แบบสุดๆไปเลยพูดถึงเรื่องของตัวละครในอาร์เคเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ของมันมีองค์ประกอบหลายอย่างรวมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบโมเดลคอสตูมเนื้อเรื่องแยกความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนความคิดที่แตกต่างกันการยึดติดกับอุดมการณ์การกระทำที่เกิดขึ้นจากเหตุจำเป็นในรูปแบบต่างๆคือมันหลายองค์ประกอบมากๆแต่ทุกตัวละครเนี่ยคือมันเรียลสุดๆมันโคตรเรียลเลยคือเหมือนเป็นคนจริงๆในนั้นเลยเหมือนเป็นคนจริงๆคืออะไรเหมือนเป็นคนจริงๆคือการกระทำความคิดคำพูดทุกอย่างเนี่ยมันจะมีสิ่งที่หล่อหลอมให้เกิดขึ้นมาคือมันไม่ได้แบบอยู่ดีๆมันก็เกิดขึ้นมาและมันมีความย้อนแย้งในการกระทำอยู่เสมอเพราะว่ามนุษย์เนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับคุณต้องย้อนแย้งตัวเองในตลอดเวลาคืออย่างผมเนี่ยผมชอบเลี้ยงแมวผมชอบเล่นแมวผมรักแมวมากเลยแต่ผมก็รำคาญแมวเหมือนกันเนี่ยมนุษย์ตัวละครที่ชอบที่สุดเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นจิงส์นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวละครเนี่ยมันมีความเหมือนกับผมเนี่ยค่อนข้างเยอะต่างกันแค่ผมเนี่ยไม่เดินไปบึ้มคนอื่นเล่นเท่านั้นเองคือแต่ถ้าบึ้มนายกเนี่ยผมบอกกับไม่แน่เหมือนกันนะจิงส์เป็นหนึ่งตัวละครที่เจ็บปวดจากความผิดพลาดของตัวเองและถูกซ้ำเติมโดยคนรอบข้างเรื่อยมาคือตลอดเวลาเนี่ยจะมีคนคอยซัพพอร์ตคือพี่สาวตัวเองแต่มันไม่มีใครเลยครับที่มันจะเข้าข้างเราได้ตลอดเวลาคือจิงส์ถูกสร้างรอยแผลเอาไว้ตั้งแต่เด็กสูญเสียเพื่อนสูญเสียพ่อแม่สูญเสียพี่สาวสูญเสียแม่งทุกอย่างเลยทุกอย่างเนี่ยมันถูกบีบอัดจนมันแบบระเบิดออกมาในตอนที่มันระเบิดออกมาเนี่ยมันจะมีการทอยเหรียญครับว่าบุคลิกเนี่ยที่ออกมามันจะกลายเป็นด้านดีหรือว่าด้านแบบเละเทะไปเลยคือของจิงส์เนี่ยออกมาในด้านที่มันเละเทะไปเลยแต่ก็ยังคงแบบลังเลย้อนแย้งการกระทำแบบติดขัดเพราะว่าภาพและความรู้สึกในอดีตเนี่ยมันตอกย้ำอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันทุกอย่างมันสับสนไปหมดครับแต่สิ่งที่ชัดเจนมากๆเลยคือจิงส์เนี่ยมันต้องการความรักต้องการใครสักคนอยู่ตลอดเวลาต้องการคนที่มันจะแบบยอมรับตัวมันได้จริงๆอ่ะพอเริ่มจะมีความหวังเรื่องความรักของพี่สาวเนี่ยก็ต้องผิดหวังอีกรอบครับจนตัวเองแม่งแบบโดนกีบชิดอ่ะและก็ทำลายทุกอย่างลงแม่งตรงนั้นเลยมอบความเจ็บปวดและทุกทรมานให้ทุกคนเจอเหมือนที่ตัวเองเจอมันเป็นทางออกที่จิงส์เลือกที่จะปลดปล่อยความรู้สึกออกมาซึ่งเราเข้าใจได้นะครับถึงมันจะเหี้ยมากก็ตามแต่ว่าลองนึกภาพนะครับถ้าคุณเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เจอแต่เรื่องเหี้ยเจ็บปวดอยู่ตลอดมันก็มีแค่ไม่กี่ทางนะครับที่มันจะปลดปล่อยออกมาจริงๆอ่ะเพราะมันไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะมีทัศนคติที่ดีมนุษย์เนี่ยนานไปแค่ไหนก็ยังไร้เหตุผลอยู่ดีครับอีกอย่างนึงคือมันไม่มีคนไหนที่จะโชคดีไปตลอดที่แบบจะมีคนมาคอยช่วยความลึกซึ้งสับสนและซับซ้อนของตัวละครเนี่ยแม่งดึงผมเข้าไปหามันได้ลึกจนแบบไม่รู้จะอธิบายเป็นความรู้สึกออกมายังไงดีเลยคือผมเองเนี่ยเป็นคนที่เจอเรื่องเหี้ยมาเยอะและก็มีแผลในใจมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันเหมือนอีจิงส์นี่แหละต่างกันแค่พ่อแม่ผมไม่ได้ตายและผมเนี่ยเป็นคนที่สมองคิด3อย่างพร้อมกันผมก็เลยคุยกับตัวเองในหัวมาตลอดเหมือนกับอีจิงส์เป๊ะๆเลยตัวละครเนี่ยมันเลยแบบถึงใจผมในทุกมิตินะครับคือแบบเนี่ยมันคือผมเลยมันคือผมในนั้นในเวอร์ชันที่ทอยเหรียญออกมาอีกด้านน่ะคือโชคดีแล้วพวกคุณนะครับไม่งั้นเนี่ยผมคงบึ้มประเทศนี้ทิ้งไปแล้วเมื่อ10 ปีที่แล้วนะตัวละครนี้นะครับเป็นตัวแทนของคำว่าพรสวรรค์มีด้านที่ร้ายเสมอฉากต่อสู้ในเรื่องนี้แม่งโคตรงานศิลปะเลยคือมันเจ็บแมวสุดๆไปเลยเว้ยทุกฉากการต่อสู้เนี่ยมันมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดทุกอย่างคือมันดูแบบเท่มันเท่ได้ขนาดนี้คือเท่ทุกตัวละครและอารมณ์ในการต่อสู้เนี่ยมันพุ่งออกมาทั้งหมดในขณะที่สู้อยู่ความสัมพันธ์ของตัวละครที่สู้กันเนี่ยมีผลกับการต่อสู้นั้นๆทุกอย่างอยู่ในจังหวะที่เป๊ะสุดๆไม่ว่าจะเป็นตอนต่อสู้ด้วยความเดือดที่ใส่เพลงร็อกเข้ามาหรือว่าตอนต่อสู้แบบเท่ๆที่ใส่บีทแทร็ปเข้ามาคือมันลงตัวไปหมดเลยเว้ยคือแบบถ้าใครที่ดูซีรีส์นี้แค่ฉากแอคชั่นอย่างเดียวผมว่าแม่งก็คุ้มละคุ้มจริงๆฉากที่ชอบมากๆเลยเนี่ยก็คือฉากที่เอ็กโคสู้กับจิงฉากนั้นแม่งแบบคือมันเท่แบบโอ้เท่จะไม่รู้จะพูดยังไงฉากนี้มันไม่ใช่แค่2ตัวละครมาสู้กันนะครับแต่มันเป็นการสู้กันของคนที่มันเคยมีอดีตร่วมกันอ่ะแล้วก็เคยอยู่ด้วยกันเช่นพี่น้องความทรงจำและความรักเนี่ยมันยังคงอยู่ภายในแต่ก็ถูกบีบให้สู้กันด้วยอุดมการณ์ที่แตกต่างกันฉากนี้คือมันลึกซึ้งในหลายมิติมากทุกอย่างมันถูกปูทางออกมาตั้งแต่แรกความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในตอนต้นของซีซั่นเนี่ยมันทำให้ฉากเนี้ยมันมีมิติมากคนที่ยังรักและก็มีความทรงจำฝังลึกอยู่เนี่ยต้องมาสู้กับคนที่ตัวเองเนี่ยรักและคนคนนั้นเนี่ยเปลี่ยนไปจนแทบจะจำไม่ได้แล้วพ
อถึงเวลาที่มันต้องลงมือจริงๆเนี่ยความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ในใจเนี่ยมันก็เลยทำให้ลังเลขึ้นมาคือผมอยากจะคารวะคนทำจริงๆนะคือแม่งทำได้แบบโคตรพ่อโคตรแม่ดีมันคืองานศิลปะดีๆนี่แหละคือผมไม่คิดว่าตัวเองจะชอบมันได้ขนาดนี้ด้วยซ้ำคือมันไม่ใช่แบบว่าหนังเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่แบบว่าความชอบนะแต่มันคือความสมบูรณ์แบบที่มันทำออกมามันแบบมันกระแทกหน้าผมอะคือผมเป็นคนที่ดูหนังไม่ได้ดูด้วยแบบว่าความชอบเพียงอย่างเดียวนะครับคือมันดูที่คุณภาพหนังหรือว่าการเล่าเรื่องค่อนข้างเยอะแล้วเรื่องนี้แม่งแบบโอ้โหเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยอีกอย่างหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยคืองานภาพในอาร์เคดนะครับบอกตามตรงว่าทำออกมาได้ดีจนไร้ที่ติเลยคือผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่เอ็กซ์เพิร์ทเรื่องงานภาพอะไรมากมายนะครับแต่ว่าผมก็พอจะเห็นอยู่ว่าอะไรมันสวยอะไรมันไม่สวยอะไรมันดีขนาดไหนนะครับซึ่งในอาร์เคนเนี่ยมันเป็นงานภาพที่เรียกว่ามันถูกยกระดับขึ้นมาจากเกมนะครับแล้วก็ถูกดึงเอาต้นฉบับเนี่ยออกมาจากเกมตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะดูลำบากดูยากแล้วก็มันอาจจะพลาดท่าไปโดยซ้ำนะครับเพราะว่าการดึงเอาตัวละครจากเกมหรือว่าเอาแบบภาพต้นฉบับจากเกมมาเนี่ยอันนี้เราเห็นตัวอย่างมามากมายนะครับว่ามันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในอาร์เคนเนี่ยมันทำออกมาได้ดีสุดไปเลยเว้ยคือมันทำออกมาได้ดีมากดีจนมันยกระดับจากงานต้นฉบับขึ้นมาเป็นงานในรูปแบบของฉบับของตัวมันเองอะแต่ว่าดีกว่าคือมันดีเบอร์นั้นเลยดีมากแสงเงาการออกแบบตัวละครโมเดลมูฟเมนต์การแสดงออกทางสีหน้าคือทุกอย่างมันดูแบบใส่ใจแล้วก็ลงรายละเอียดแบบเป๊ะสุดๆคือมันดีมากดีจนผมอะที่ไม่ใช่สายงานภาพอะผมไม่รู้จะอธิบายว่ามันดีในรูปแบบไหนไงแต่ว่าถ้าคนที่แบบเสพงานภาพนี่ผมบอกเลยว่ากรี๊ดแตกคือมึงกรี๊ดแตกแน่ๆเพราะมันดีจะจัดมันดีโคตรเลยแค่แสงหนึ่งฉากแสงในหนึ่งฉากการจัดแสงแล้วก็คอมโพสของตัวละครที่ออกมารวมกับสีหน้าของตัวละครสีที่มันสะท้อนใส่กันแล้วมันแบบคอนทราสต์กันคือมันดีมากในแต่ละฉากทุกฉากมันดีในมาตรฐานเดียวกันไม่มีดรอปเลยดีเฮี้ยการออกแบบงานภาพเนี่ยมันทำให้ดึงอารมณ์ในแต่ละฉากออกมาแบบสุดมากกว่าเดิมคือปกติการเล่าเรื่องหรือว่าการทำหนังหนึ่งเรื่องหรือซีรีส์หนึ่งเรื่องเนี่ยองค์ประกอบในเรื่องของงานภาพเนี่ยสำคัญมากเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ดึงทุกอย่างออกมาประมาณว่าถ้าสมมุติว่าเราปิดเสียงเราดูฉากนั้นเนี่ยถ้าเราทำให้อารมณ์ในฉากนั้นมันพุ่งออกมาได้โดยที่เราไม่ต้องฟังเสียงนั่นแหละคืองานภาพมึงประสบความสำเร็จแล้วอาร์เคนอ่ะมันประสบความสำเร็จได้คือผมปิดเสียงดูยังได้ผมปิดเสียงดูยังได้เพราะมันดีมากคืองานภาพในแต่ละฉากเนี่ยฉากเมืองฉากนู่นฉากนี่ฉากนั้นมันออกแบบมาแล้วจัดทรงมันดีสุดๆแล้วมันดึงให้เห็นว่าเนี่ยมันคือพื้นที่ที่เฮี้ยนะนี่มันคือพื้นที่ที่ดีกว่านะมันดีกว่ามันดีแบบในอุดมคติยังไงมันไม่ดีมันดิบเถื่อนมันป่าเถื่อนในอุดมคติยังไงมันสื่อออกมาผ่านทางงานภาพได้อย่างเข้าถึงลึกซึ้งสุดๆนะคือผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันผมไม่ใช่เอ็กซ์เพิร์ทงานภาพนะครับแต่ว่าปล่อยออกมาแค่9 ตอนละ40 นาทีคือแบบมึงได้ใจกูรอดูซีซั่น2เลยในส่วนของคะแนนผม PC Pieces กับรายการโคตรรีวิวให้คะแนนโดยรวมของ Arcane เนี่ยอยู่ที่ 9.2 เต็ม 10มีส่วนที่พลาดและเดาง่ายอยู่นิดหน่อยแต่ว่าเนี่ยคือผลงาน Masterpiece ของวงการอนิเมะเกมก่อนจากกันอยากถามถึงความรู้สึกของคุณผู้ชมนะครับเกี่ยวกับ Arcane คอมเมนต์มาปลดปล่อยมันออกมาอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดสมัครสมาชิกเพื่อเข้าสู่ครอบครัวแมวหมีแมวพร้อมรับสติกเกอร์สุดน่ารักเอาไว้คอมเมนต์แบบเท่ๆไปเลยครับผม